มองหน้าหาเรื่องเลยไอ้พวกทาสเห็นข้านอนวันละ16 ชั่วโมงหาว่าข้าขี้เกียจเหรอฮะข้าชาร์จพลังไว้ล่าเหยื่อเว้ยแล้วหนวดเนี่ยไม่ได้มีไว้แค่หล่อนี่คือเซ็นเซอร์วัดระยะสุดล้ำเดินที่แคบได้ไม่ชนไม่ซุ่มซ่ามเหมือนพวกแกและที่ข้าค้างขึ้นไม่ได้แปลว่าฟินบางทีข้าแค่เครียดที่ต้องทนเห็นหน้าพวกเองไงเข้าใจไหมฮะข้าจำเสียงพวกเองได้เป๊ะทุกคำแต่ข้าเมินเพราะข้าไม่อยากคุยด้วยจำใส่ตาไอ้แบบท่าเฮ้ยอย่าเอามือสกปรกมาจับหนวดข้านี่คือเรดาร์สุดล้ำเอาไว้วัดความโง่ของพวกเองไงที่ข้าต้องเลียขนทั้งวันเนี่ยเพราะโลกนี้มันโสโครกและช่วยลดความเครียดที่ต้องใช้อากาศร่วมกับพวกทาสแบบเองจำใส่กะโหลกไว้บ้านนี้ข้าคือลูกพี่พวกเองเป็นแค่รูมเมทเกรดต่ำเดี๋ยวนี้